สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาออกเสียงนะคะโฟนิกส์กันนะคะโฟนิกส์กันนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มออกเสียงที่ A ตัวแรกเลยนะคะ A A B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  Seek Seek ชี้นิ้วตามด้วยนะคะ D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  E A E A F F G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  H her H her I E I E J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  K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  L L M M N N O R O R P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  Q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  R R S หรือ S ก็ได้นะคะ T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  U R U R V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  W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  X X Y Y Z Z Z หรือที่นักเรียนคุ้นเคยก็คือออกเสียงว่า Z นั่นเองนะคะเราออก Z ก็ได้ออกว่า Z ก็ได้นะคะทีนี้นักเรียนสังเกตนะคะตรง B เห็นไหมคะว่าตรงบอใบไม้เนี่ยตรงบอใบไม้เนี่ยในหนังสือของเรานะคะก็คือจะเป็นเส้นหนาสีดำให้นะคะให้นักเรียนสังเกตดูหน้านี้หน้านี้นะนักเรียนดูนะคะตรงไหนที่เขาเป็นจุดเน้นเอ่ยตรงไหนที่เป็นจุดเน้นคะลองเดาซิก็คือตัวอักษรที่เป็นสีดำนะคะอย่างนี้ B ใช่ไหมคะ B ถ้าเทียบเสียงในภาษาไทยก็เทียบเป็นพยัญชนะก็คือบอใบไม้ซึ่งนักเรียนสามารถดูได้ไงนะคะดูนี่เลยขั้นตอนการฝึกอ่านโฟนิกส์นะคะหน้าถัดไปนะคะเห็นไหมอย่างเช่น B ออกเสียงB ออกเสียงคล้ายพยัญชนะภาษาไทยก็คือบอใบไม้นะคะ Z ออกเสียงหรือบางครั้งออกคล้ายพยัญชนะภาษาไทยคือคอควายและซอโซอันนี้เป็นเทคนิคนะคะอีกหนึ่งเทคนิคนะซึ่งเด็กๆนะคะอยากเนี่ยตรงเนี้ยนะคะเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะพยายามอ่านในทุกๆวันนะคะเปิดหน้าถัดไปนะคะหน้าถัดไปหน้านี้นะคะจะเป็นการผสมเสียงของพยัญชนะนะคะการผสมเสียงของพยัญชนะคือยังไงคะทีเชอร์ ch เมื่อกี้ตัว c ออกเสียงใช่ไหมคะตัว c ออกเสียงแต่ทีนี้นะคะถ้ามารวมกันระหว่าง ch เราจะออกเสียงshนะคะคล้ายพยัญชนะภาษาไทยก็คือชอช้างชอชิงและคอควายนั่นเองนะคะมันก็จะมีนะ sh ออกเสียงเหมือนกันนะคะแต่ลักษณะรูปปากในการออกเสียงจะแตกต่างกันนะคะโอเคต่อมาด้านล่างนะคะสระนะคะสระทั้งหมดนะคะ a e i o u นะคะปกติเราจะมี5ตัวถูกไหมคะในภาษาอังกฤษทีนี้ในข้อนี้นะคะเราจะเพิ่มตัว y เข้าไปด้วยนะคะเพิ่มตัว y เข้าไปด้วยเพราะว่าจะใช้การถอดรหัสเสียงนะคะในที่นี้เดิมที่เคยจำว่ามี5อันนี้ติดต่างเพิ่ม y ไปอีก1นะคะมาดูเทคนิคการจำนะคะเทคนิคการจำสระภาษาอังกฤษนะคะ A1 ออกเสียงเป็นA2 ออกเสียงเป็นA3 ออกเสียงเป็นA4 ออกเสียงเป็นนะคะดูตรงนี้นะคะตรงนี้นักเรียนสังเกตเห็นไหมตรงนี้อยู่ในใบงานที่ทิเชอร์แจกให้เราไปนะคะตรงนี้นะลองไปดูนะคะทีนี้นะคะมาหน้าถัดไปนะคะ
เห็นไหมคะตรงนี้y1 นะคะy1 ออกเสียงเป็น e นะคะ y2 ออกเสียงเป็น i อันนี้เด็กๆสามารถออกเสียงได้เองเนาะทีนี้มาตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้สีดำนะคะสีดำแทนอักษรที่เป็นพยัญชนะนะคะจำนวนพยางค์1คำนะคะถ้าใน1คำมีสีดำ2จุดแสดงว่าคำนั้นนะคะมี2พยางค์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอันไหนไปดูนะคะสีแดงนะคะสีแดงแทนตัวอักษรที่เป็นสระนะคะสีน้ำเงินแทนตัวอักษรที่เป็นตัวสะกดนะคะสีเขียวแทนตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงนะคะสีฟ้านะคะอักษรที่เป็นตัวสะกดในพยางค์แรกและเป็นพยัญชนะต้นในพยางค์ท้ายนะคะหรือพยางค์ถัดไปนั่นเองนะคะสีม่วงนะคะแทนอักษรที่ไม่สามารถสะกดได้ตามแนวทางนี้นะคะทีนี้มีสูตรการจำนะคะด้านนี้นะสูตรการจำสูตรลัดการจำสระเสียง A นะคะสระเสียง A แม่เฮพ่อหานะคะแม่เฮพ่อหานะสูตรการจำนักเรียนไปอ่านเองได้เนาะทีนี้มาหน้านี้นะคะหน้านี้เขาบอกว่าเสียงของสระ A ออกเสียงได้ทั้งหมด4เสียงที่มีรหัสนะคะก็คือ A1 แม่ A1 ก็คือเท่ากับสระแอเทคนิคก็คือการจำแม่เฮพ่อหา A1 คือสระแอ A2 คือสระ A A3 คือสระอไม่ใช่ตัวออ่างไม่ใช่ว่าพยัญชนะตัวนี้ออ่างนะคะออกเสียงอนะออกเสียงอ A4 สระอานะคะรวมกัน A1 สระแอ A2 สระ A A3 สระอ A4 สระโอเคเทียบเป็นภาษาไทยนะโอเคทีนี้มาดูการออกเสียงนะคะดูนะคะ A1 สระอะไรสมมุติยังจำไม่ได้ A1 สระแอนะคะเขาก็จะกำกับมาให้เนาะ A1 สระแอN คือออกเสียงนะเมื่อกี้เนใช่ไหมคะเนเนทีเธอใช่ไหมคะเนเธอ antนะคะ A1 สระแอ B นะคะ B คือบอใบไม้ใช่ไหมถ้าเทียบภาษาไทยแต่เสียงของเขาคือเบอร์ใช่ไหมถ้าภาษาไทยคือบอใบไม้เบอร์แอกG เทียบเป็นภาษาไทยคือกอไก่ใช่ไหมคะ